ลังบูชาด้วยจิตประภัสสรกัมปนาตอึงอนก็ปรากฏดังหนึ่งเทพยดาได้สดับบรรพชนได้รับรู้การกราบกรานนอบใจด้วยลึกในรู้คุณค่าบรรพชนได้ประสาทสร้างความเป็นมงคลอันเป็นที่สุดจากนี้ชุมชนชาวกุยจักยืนหยัดทรนงเพื่อสร้างสันติสุขให้แก่สรรพชีวิตทุกผู้ทุกนาม